ม่วงแล้วม่วงครับเก็บไม่ยอมเก็บหน้าไม่กล้าเชื่อเขาคุณแหวนเพชรเองนะแม่ไม่ให้นะแหวนเพชรอ่ะหยอดไข่เอาเองนะแหวนอ่ะหยอดต้องจับดูสิจับขาพี่เขาเนียนไหมเนี่ยมันจับมือมันยังไงมือมันนุ่มไหมโอ้โหไหนลองให้พี่เขาอุ้มสิเขาจะอุ้มเราไหวโอ้ดีตัวดีตัวไม่ใช่โอ้โหเขินสุด